จัดอันดับ Tier List Ranger ในร่าง 9 ดาวแม็กเน้นใช้งานหลักใน PVP ตั้งแต่ตัวแรกของตัวเกมอย่างบราวน์อานูบิสไล่มาเรื่อยๆจนถึงณปัจจุบันครบรอบ 11.5 ปีกับการออกมาของเจ้าบราวน์แสงโสมเรนเจอร์ตัวไหนเก่งเรนเจอร์ตัวไหนอ่อนตัวไหนปั้น 9 ดาวแม็กได้และคุ้มค่ามากที่สุดสวัสดีครับมาพบผมเมคอนชันนารีเช่นเคยครับผมในเกมลายเรนเจอร์นะครับและหากใครกำลังมองหาร้านรับเติมเกมราคาถูกที่ช่วยเป็นกระเป๋าของคุณเราขอแนะนำร้านมารุช็อปร้านรับเติมเกมโลบอกทุกรูปแบบปลอดภัยแน่นอน 100% จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายมีผู้ติดตามเพจมากกว่า 190,000 คนใครสนใจอยากจัดสามารถจัดได้เพจ Facebook มารุช็อปโน้1ลิงก์อยู่ใต้ description นะครับมาครับหลังจากที่เราทำการอัปเดตเมตาล่าสุดครบรอบ 11.5 ปีไปกับการมาของเจ้าบราวน์แสงโสมเรนเจอร์ตัวใหม่นี้นะครับผมเมตาเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะมั่นคงที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนั่นเองเนาะดังนั้นวันนี้เราจึงอ้างอิงเมตาณปัจจุบันนี้เพื่อมาจัดอัปเดตเทียร์ลิสต์ในปัจจุบันล่าสุดกันครับและเผื่อบางคนเนี่ยยังไม่ทราบว่าเมตาปัจจุบันเป็นอย่างไรขออธิบายคร่าวๆว่ามันเรียกว่าเมตาห้ามยืนวันนี้ผมตั้งชื่อเองนะครับผมมันเกิดจากเมตายืนไกลโดยดั้งเดิมที่เป็นเมตามายาวนานตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะผมควบรวมกับเมตายัดหน้าป้อมที่เริ่มกลับมาใช้งานได้ณเดือนนี้จากการมาของเจ้าบราวน์แสงโสมนั่นเองนะครับผมและประกอบควบรวมกับคอมโบดั้งเดิมนะครับอย่างหยุด5 วิหรือเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยที่ติดเมตาอย่างยาวนานจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองเนาะแต่หลังในเดือนนี้เน้น 1,000 หน่วยมากกว่าเพราะว่าในเดือนที่แล้วโคราโบเชนซอแมนอย่างเจ้าพาวเวอร์ออกมารวมกระทั่งถึงเจ้าเดนจิด้วยนั่นเองทำให้คอมโบเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยเนี่ยมีตัวใช้งานเพิ่มมากขึ้นเขาก็เลยหันเหกลับมานิยมมากกว่าหยุดเวลา 5 วินั่นเองซึ่งก่อนจะไปจัดอันดับกันเนี่ยผมอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจเงื่อนไขในการจัดอันดับของผมให้ตรงกันก่อนนะครับเผื่อจะได้ไม่ตีความกันไปแบบผิดนั่นเองนะครับผมข้อที่1เลยครับจัดอันดับครั้งนี้ผมจัดตามความเห็นส่วนตัวของผมไม่ได้อ้างอิงว่าเฮ้ยเรนเจอร์ตัวนี้เนี่ยโอ้คนใช้เยอะมากๆเลยมันต้องอยู่เทียร์บนสุดเรนเจอร์ตัวนี้คนใช้น้อยแล้วมันจะต้องอยู่เทียร์ล่างสุดไม่ใช่เสมอไปผมจะดูจากเมตาในปัจจุบันนี้นะครับว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างไรและเรนเจอร์ตัวไหนเนี่ยมันเล่นแล้วเข้าคั่วกับเมตาในปัจจุบันนี้มากกว่าการมีความเหมาะสมกับเมตามากที่สุดมันก็จะยิ่งอยู่ในเทียร์ที่สูงมากที่สุดนั่นเองนะครับถัดมาข้อที่2ครับผมเรนเจอร์ทุกตัวที่ผมนำมาจัดอยู่ในตารางเทียร์ลิสต์นี้ผมจะมองมันทุกตัวในร่าง 9 ดาวแม็กและใส่เกียร์จัดเต็มเน้นใช้งาน PVP เป็นหลักถ้าโหมดอื่นหรือร่างมันน้อยกว่านี้หรือเกียร์ไม่เต็มกว่านี้มันอาจจะอ่อนแอลงมากกว่านี้ก็ได้นั่นเองนะครับและในส่วนตัวที่ไม่มีร่าง 9 ดาวเนี่ยถ้าตัวไหนยังเก่งอยู่ผมจะมีพูดทิ้งท้ายหลังจาก 9 ดาวแม็กทุกตัวเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนั่นเองเนาะอย่างไรก็ตามถ้าหากเรนเจอร์ตัวไหนเนี่ยแม้มันจะมีร่าง 9 ดาวก็ตามแต่ครับแต่อาจจะไม่ได้เห็นอยู่ในตารางเทียร์ลิสต์ของผมก็ได้แปลว่าผมนำมันออกไปแล้วเพราะมันใช้งานไม่ได้เลยครับผมย่ำแย่มากๆนะอย่าหยิบจับมาใช้เด็ดขาดและสุดท้ายนี้ข้อที่3ผมมองการใช้งานของเรนเจอร์ทุกตัวแบบลีกเฉลี่ยเนาะไม่ได้อ้างอิงแต่ตำนานไม่ได้อ้างอิงแต่มาสเตอร์หรือแม้แต่ลีกเพชรอย่างเดียวก็ตามแต่อาจจะทำให้มุมมองของแต่ละคนเนี่ยมองเรนเจอร์ตัวที่ผมจัดอันดับนี้แตกต่างออกไปได้ยกตัวอย่างเช่นเอ้ยคนนึงอยู่ตำนานอาจจะมองเรนเจอร์ตัวนี้ว่าควรจะอยู่เทียร์ต่ำกว่านี้หรือเปล่าหรือบางคนอยู่หลีกล่างผมใช้ดีมากเลยนะมันควรจะอยู่เทียร์สูงกว่านี้หรือเปล่าก็อาจจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้นั่นเองและตารางเทียร์ที่ของผมถูกแบ่งออกเป็น6ระดับด้วยกันโดยเริ่มกันจากเทียร์ที่1ครับผม SS Meta เป็นเทียร์ที่เรนเจอร์แข็งแกร่งมากที่สุดสามารถแบกทีมของคุณได้และมีการใช้งานมากที่สุดนั่นเองนะครับผมไม่ว่าจะทางคอมโบพันหน่วยหยุด5 วิหรืออะไรก็ตามถ้าหากมันเก่งมันก็จะถูกยกมาอยู่ในเทียร์นี้เป็นเทียร์ระดับ must have เลยก็ว่าได้ลำดับถัดมาเทียร์ระดับ S บวกหรือ Gradeเทียร์นี้บอกได้เลยไม่แตกต่างจากเมตามากมายแต่เป็นเทียร์รองลงมาเนอะถ้าหากคุณใส่เทียร์เมตาเสร็จหมดทั้งทีมเรียบร้อยเนี่ยยังมีช่องว่างเขาก็จะมองมุมมองในเทียร์ระดับ S บวกนี้จับไปใส่ในทีมนั่นเองนะผมสามารถกลับขึ้นเทียร์เมตาได้อยู่เสมอเพียงแต่มันมีเงื่อนไขที่อยากจะให้มันเก่งต้องผ่านเงื่อนไขเหล่านี้มันถึงจะแบกทีมของคุณได้เหมือนเทียร์ระดับเมตานั่นเองต่อมาระดับ S ลบก็การใช้งานลดลงมาอีก1ระดับนั่นเองเนาะความเก่งกาจก็ลดลงมาอีก1ระดับเมื่อเลือกเรนเจอร์เมตาไปแล้วเลือกเทียร์ระดับ S บวกไปแล้วที่ในทีมยังเหลือค่อยมามองเรนเจอร์ในเทียร์ระดับนี้ส่วนที่เหลือก็เป็นเทียร์ระดับ A การใช้งานโอเคอยู่เทียร์ระดับ B พอใช้ได้และเทียร์ระดับ C
ถ้าไม่เลือกได้ก็จะดีกว่าแต่ถ้าไม่มีอะไรจะใช้จริงๆก็หยิบจับไปใช้ได้แต่ไม่ใช้จะดีกว่าซึ่งหากทุกคนเข้าใจตรงกันแล้วฉะนั้นเรามาเริ่มจัดอันดับเทียร์ลิสต์กันเลยดีกว่าเริ่มกันจากตัวแรกอย่างบราวน์อานูบิสสายพลังธาตุแสงตัวนี้เหมือนเดิมครับผมนะเป็นตัวที่อัญเชิญลงศพซัมมอนปั่นป่วนได้เป็นอย่างดีเหมือนเดิมความถึกทนแรงสำหรับธาตุแสงตัวนี้ยังคงเหมือนเดิมแม้จะออกมานาน3 ปีแล้วเพียงแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยบอสมืดยังคงครองเมืองอยู่แม้เมตายันป้อมจะกลับมาพอที่จะให้มันเล่นได้อยู่บ้างแต่ก็ยังแพ้ทางธาตุมืดหนักจัดจ้านอยู่ดีเนาะอย่าลืมนะว่านอกจากบอสมืดเนี่ยมีโคนี่สล็อตช่วยสตันกันด้วยนั่นเองเนาะออกมาขายหลายรอบแล้วครับฉะนั้นแล้วการใช้งานมันอาจจะไม่ได้ดีมากนักนะครับควบคู่กับการที่มีเรนเจอร์ใหม่ออกมาอยู่เรื่อยๆตัวมันก็เลยยังคงอยู่ในเทียร์ระดับเดิมครับ S ลบถัดมาโคราโบฮัมมาบากิโคราโบที่มีร่าง9 ดาวคู่แรกและเป็นเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยนั่นเองเนาะสำหรับเจ้าบากิครับผมมีสตันติดตัวและเป็นสายว่องไวที่ไม่ได้ยืนข้างหน้ามากจนเกินไปและก็ไม่ได้ยืนไกลจนเกินไปเนาะสกิลสตันก็อาจจะไม่เคยโดนเท่าไหร่แล้วความบางมันจากการที่ออกมานานแล้วก็เป็นเหตุให้มันอยู่ได้แค่เทียร์ระดับ A เท่านั้นครับผมเช่นเดียวกับเจ้าโอลิเวอร์เนาะแม้มันจะเป็นสายพลังยืนข้างหน้าแต่ความถึกมันก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายนักแล้วแต่ถามว่าพอใช้งานได้ไหมก็ยังพอใช้งานได้โอเคอยู่นั่นเองครับก็เทียร์เดียวกันไปเลยนั่นเองนะเรียกได้ว่าเป็นช้อยทางเลือก 1,000 หน่วยมากกว่าเพราะปัจจุบันเนี่ยเชนซอแมนออกมาเสริมทางด้านของ 1,000 หน่วยเพิ่มแล้วครับรวมกับกินโทคิด้วยนี่ก็เป็น4ตัวแล้วผมพวกตัวเก่าก็เลยถูกเลือกใช้งานลดน้อยลงนั่นเองต่อมาครับบอสผู้กำกับตัวนี้ไม่ต้องพูดเยอะเทียร์ซีเหมือนเดิมครับผมวิ่งก็ช้าดาเมจก็เบาคอมโบตัดแรกก็ไม่ได้เล่นครับผมเพราะว่าบางเฉียบเป็นกระดาษเดินออกจากหน้าป้อมก้าวเดียวคือบินไปหวันทันทีเลยลำดับต่อมาบาวร็อกตัวนี้คงไม่ต้องพูดเยอะยังคงอยู่เทียร์เมตาไม่มีตัวมาแทนที่แน่นอนอยากรอไหวพริบแสงดาเมจตัวถัดไปคงต้องรอดูเชิงปีหน้าแล้วครับปีนี้ไม่มีคิวของไหวพริบแสงอีกแล้วนั่นเองนะครับถัดมาครับผมแซลลี่นาฬิกาปลุกครับเรนเจอร์ตัวนี้สายพลังท่านมืดที่พอใช้งานได้โอเคอยู่ในระดับหนึ่งเนาะเพราะว่ามันมีหยุดเวลา5 วินั่นเองนะครับแล้วก็บัฟวิ่งไวส่งเพื่อนร่วมทีมแต่ว่าก็ไม่เหมาะสักเท่าไหร่เพราะเมตายืนไกลยังคงอยู่นั่นเองครับแล้วก็หยุด5 วิไม่ค่อยเป็นทางเลือกหลักตอนนี้เน้น 1,000 หน่วยซะมากกว่านะครับก็อยู่เทียร์ S ลบไปเนาะแม้มันจะยืนพอรับดาเมจธาตุมืดต่างๆได้นั่นเองนะลำดับถัดมาโคราโบรีซีโลผมเรื่องจากเจ้าเอมิเลียเลยความสามารถสตันสายว่องไวนะครับแล้วก็สกิลการใบ้ปั่นป่วนฝ่ายตรงข้ามพร้อมกับบัฟที่ช่วยเพื่อร่วมทีมยืนถึกยืนทนได้มากยิ่งขึ้นแต่ดาเมจหวังพึ่งอะไรไม่ได้มากแล้วก็ง่ายจะเบาพอสมควรเลยครับฉะนั้นแค่พอใช้งานได้เทียร์ A ไปแตกต่างกับเจ้าเรมนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าเมตาแน่นอนและผมเพิ่งปั้น9 ดาวแม็กมาไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนในการใช้งานครับยกนิ้วให้มันจริงๆไม่แปลกใจเลยว่าทำไมอยู่เทียร์เมตามาตลอด3 ปีลำดับต่อมาไวท์เชฟซูชิครับผมเรนเจอร์นี้จุดเด่นหลักก็คือเป็นดาเมจธาตุมืดถูกต้องไหมแล้วก็สามารถกำจัดต้านสกิลสายพลังทิ้งไปแล้วยิงเข้าเต็มๆได้เลยมีสิทธิ์ที่จะบินในดอกเดียวอยู่เหมือนกันเองเนาะเพราะปัจจุบันเนี่ยอัปเกรดธาตุมืดหาค่อนข้างที่จะง่ายจากการเปิดกาชาโคราโบนั่นเองเนาะรวมถึงมีดาเมจ%ยิ่งแล้วใหญ่เลยเจาะทักษะก็มีเพิ่มมาอีกหลังๆนี้บอกได้เลยว่าตัวมันก็ยังคงใช้งานได้โอเคอยู่แต่มันมีจุดอ่อนร้ายแรงอยู่ก็คือมันค่อนข้างที่จะบางมากครับมันก็เลยไม่คุ้มกับการใช้งานเอามาล้าอย่างเดียวเนี่ยไม่ก่อให้เกิดประโยชน์เท่าไหร่มีแต่กลายเป็นแร่ให้ฝ่ายตรงข้ามเขาซะมากกว่าฉะนั้นเทียร์แค่ B ก็เกินพอแล้วนั่นเองต่อมาครับราวมายากลและโคนี่สล็อตเอาโคนี่สล็อตก่อนเลยเทียร์เมตานอนครับสตันโคตรเวอร์อยู่สม่ำเสมอยังไม่ได้โดนเนิร์ฟอะไรแต่อย่างใดมีคอมโบแต่แรกมีร่างโคนเทียร์เมตา 100% must have ตลอดเวลาต่างกับเจ้ามายากลเลยเนาะตัวมันนี่เป็นคอมโบตัวหนืดซึ่งไม่ได้มีการบัฟอะไรแต่อย่างไรในปัจจุบันก็เลยติดค่อนข้างที่จะยากแถมธาตุแสงอีกต่างหากครับผมสายพลังใช่ไหมไปอยู่กับอนุบิสเลยนั่นเองนะครับผมเพราะว่าไม่ได้ถึกจ๋าอะไรขนาดนั้นแล้วเนาะแต่ว่ายังคงถึกพอใช้งานได้อยู่นั่นเองนะครับแต่เมื่อเจอกับบอสมืดก็อย่าเล่นจะดีกว่าก็เลยได้แค่เทียร์ระดับ S ลบเนาะแต่ถ้าไม่เจอพวกบอสมืดอะไรเนี่ยนะมันก็ยังคงเก่งกาจเหมือนกับอนุบิสอยู่นั่นเองนะลำดับถัดมาโคลาโบแอทแทกออนไททันไฟนอลซีซั่นครับผมเริ่มมาจากเอเลนเจเกอร์ครับตัวนี้กระโดดข้ามมีหยุดเวลา5 วิติดเมตามาอย่างยาวนาน2 ปีแต่สุดท้ายครับผมก็
ถูกถอดออกจากทีมเพราะว่าเข้าสู่เมตายืนไกลนั่นเองแล้วตัวกระโดดข้ามไม่ค่อยเหมาะสมแล้วครับและตัวมันก็เก่ามากแล้วทำให้ความถึกของมันไม่ได้สูงมากอย่างเรนเจอร์ในปัจจุบันนั่นเองครับผมถือว่าพอใช้งานได้อยู่ถ้าอยู่5 วิกลับมาก็หยิบจับมาเล่นได้อยู่บ้างนั่นเองแต่ว่าถ้ามีตัวอื่นเลือกตัวอื่นอาจจะดูดีมากกว่าครับผมเทียร์ระดับ A ไปก็พอแล้วต่างกับเจ้ารีไวที่เป็นสายว่องไวยืนกลุ่มกองกลางนะครับไม่ได้ยืนข้างหน้าและก็ไม่ได้ยืนหลังมากจนเกินไปทำให้มีโอกาสช่วยทีมได้เล่นในเมตายืนไกลเสมอมาเนาะเพราะว่าตัวมันนี่มีเสริมหยุดเวลา5 วิด้วยนั่นเองนะครับแต่ดาเมจมันก็ไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายแล้วถือว่าเป็นส่วนเสริมของทีมเอามาใช้ในการบัฟวิ่งไวจังหวะที่2ช้าหน่อยดีกว่าเพื่อไม่ให้ฝั่งศัตรูเข้าสู่เมตายืนไกลและช่วยทีมของเราวิ่งไปเติมทีมปิดดาเมจจบเกมได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองนะครับผมดังนั้นแล้วเทียร์ระดับ S ลบไปต่อมาครับผมพูดบินคริสต์มาสครับสำหรับเจ้าเซลลี่สายพลังตัวนี้นอกจากการบัฟเลือดป้อมมาทำให้ตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ตีป้อมอะไรรุนแรงมากนักหลักใช้งานในกิลวอร์เสกภาคพื้นให้มันปั่นป่วนเหมือนกับเจม่วงซะมากกว่านั่นเองครับผมความถึกของมันก็สูงแหละแต่ว่าเรนเจอร์กันบินท่าแสงปัจจุบันค่อนข้างที่จะเยอะนะมันก็เลยอาจจะไม่ได้ดูถึงอะไรมากมายขนาดนั้นกดดันป้อมได้ไม่ดีมากมายนะก็เทียร์แค่ S ลบไปก็พอแล้วลำดับถัดมามูนไดเอทครับผมเรนเจอร์ตัวนี้จะถูกใช้ก็ต่อเมื่อเป็นทีมหยุดเวลา5 วิเนาะเพราะว่าตัวมันในความสามารถก็ดาวมีหยุดเวลา5 วิติดตัวมาด้วยเพียงตัวเดียวสำหรับตัวการบินภายในเกมนี้นั่นเองเนาะซึ่งถ้าหากไม่ได้ใช้คอมโบหยุดเวลา5 วิตัวนี้ก็จะไม่ถูกเลือกอย่างแน่นอนเพราะว่ามันฆ่าตัวบินดุที่เป็นเมตาหลักในปัจจุบันไม่ได้ทางภาคอากาศนั่นเองนะครับผมฉะนั้นแล้วเทียร์ระดับ S ลบไปทำได้แค่ยื้อผลักกระเด็นเรื่อยๆแล้วก็ให้มันวิ่งมาช้าลงรอภาคเพื่อนเราตีฝ่ายตรงข้ามชนะได้เท่านั้นเองลำดับถัดมาครับผมมูนเยลลี่ที่ได้รับอัพ9 ดาวทีหลังจุดเด่นหลักก็คือการนำโยนฝ่ายตรงข้ามโนมีดีแค่ในกิวอแต่ตัวมันเก่ากึกมากๆแล้วผมไม่ควรหยิบมาใช้เลยเนาะบางเฉียบเป็นกระดาษเทียซีก็พอแล้วต่อมาโคราโบซาลามซีซั่นที่2ครับผมเจ้าริโมรุกับเจ้าเดียโบเนาะก็ตั้งแต่ออกมาใหม่ๆก็ชื่อเสียงเรื่องลือเรื่องความอ่อนแอนะผมไม่มีความเก่งกาจอะไรเลยแม้จะมีเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยก็ตามครับผมเทียร์ระดับ B ไปทั้งคู่เลยนะครับผมบางก็บางไม่ได้ถึกทนอะไรขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้หลบเก่งอะไรมากมายเท่าไหร่ด้วยมีแต่ความแม่นเป็นหลักซะมากกว่าต่อมาเซลลี่พิชเชอร์ผมเรนเจอร์นี้แม้จะไม่มีทารุมาแต่จุดเด่นหลักของมันก็คือเรื่องความแม่นยำสกิลในการยิงสตันปั่นป่วนพร้อมกระเด็นถอยหลังในสกิลเดียวกันเนาะส่วนหน้าของคอมโบตัวหนึ่งก็อาจจะไม่ได้รุ่งโรจน์ในปัจจุบันเท่าไหร่แต่ยังประยุกต์ใช้ในเกมบุกได้อยู่บ้างในการเบรกฝ่ายศัตรูให้ไม่สามารถเล่นได้นั่นเองครับผมดังนั้นแล้วเทียร์ระดับ S ลบไปต่อมาโคโรโบโอเวอร์ลอร์ดของท่านไอและอัลเบโดตอนมีค่าแฝงนี่บอกเลยว่าโคตรตึงโคตรอันตรายแต่พอเอาค่าแฝงออกปุ๊บอ่อนแอทันทีเลยแต่ถ้าหากมัน9 ดาวแม็กซ์ใส่เกียร์เต็มเนี่ยยังพอเล่นได้อยู่บ้างนะครับแต่ว่ามันเก่าแล้วโน้ยก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรขนาดนั้นคอมโบอะไรก็ไม่ได้มีเป็นพิเศษนะครับผมเป็นออกไปในการปั่นป่วนซะมากกว่าซึ่งเรนเจอร์ตัวใหม่ๆมันก็มีไงไม่มีความจำเป็นต้องมาเลือกตัวเก่าๆที่อาจจะไม่ได้แบกทีมขนาดนั้นก็ได้นะครับเทียร์แค่ระดับ B ไปก็เหลือเฟือแล้วแต่อัลเบโดนี่ยังมีความถึกความทนเรื่องกระโดดข้ามได้ยังโอเคอยู่เนาะแต่แค่ไม่เข้ากับเมตาปัจจุบันเท่าไหร่แล้วก็มันโดดสั้นที่สุดในบรรดาพรรคพวกที่มันมีการกระโดดข้ามทั้งหมดนั่นเองครับผมก็เลยขอลดเทียร์มันอยู่ในเทียร์ B ก็น่าจะเหลือเฟือแล้วนะต่อมามูนไอฮอกกี้เรนเจอร์กันบินท่าแสงที่ออกมาเนิ่นนานแล้วและมีร่าง9 ดาวนั่นเองนะผมหลักๆจุดเด่นหลักมันก็คือการตีปกติทางคีใส่ตัวบินให้แตกไวๆเพราะว่าตัวบินปัจจุบันมักจะไม่ใส่หลบหลีกนั่นเองนะผมใส่หลบสกิลและต้านสกิลกันเป็นหลักแต่สแตทมันก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายแล้วพอออกมาเนิ่นนานนะผมฉะนั้นแล้วก็คงเป็นช้อยทางเลือกระดับท้ายเทียร์แค่ A ก็พอแล้วเนาะมันน่าใช้งานได้ดีเฉพาะในกิลวอร์เป็นหลักนั่นเองนะครับและถัดมาครับราวไกทองครับผมเรนเจอร์ตัวนี้ที่คอยยิงทำดาเมจสะสมและปั่นป่วนฝ่ายตรงข้ามด้วยการผลักกระเด็นรัวๆแถมมีความสามารถ9 ดาวให้เลือกเป็นคอมโบตัดแรกที่เข้ากับเมตาในปัจจุบันด้วยและในตอนนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าตั้งแต่มีเจาะทักษะควบคู่กับอัปเกรดท่าแล้วก็มีดาบราชาจระเข้พอใส่เกียร์สุดให้มันนะมันก็ค่อนข้างที่จะแบกทีมได้อยู่ทำให้เป็นช้อยทางเลือกของใครหลายๆคนได้นั่นเองผมเทียร์ระดับ S บวกไปต่อมาครับโคโรโบม็อบไซโคร้อยที่ผมสำหรับเจ้าม็อบนี่คือบอกตรงดาเมจท่านไม้ยังคงใช้ได้อยู่เนาะแล้วก็รวมทั้งถึงบัฟเพิ่มระยะสกิลของพรรคพวกเนี่ยยังคงโอเคอยู่ครับเพียงแต่ว่าตัวมันมีแค่นั้นเองโน้ความสามารถอะไรก็ไม่ได้ช่วยส่งเสริมทีมคอมโบสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับฉะนั้นแล้ว
อยู่ได้แค่เทียร์ระดับ A เท่านั้นในตอนนี้ส่วนอาการเลเกนนี่ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับผมเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีดีอะไรขนาดนั้นนะความถึกก็ไม่ได้สมกับสายพลังสักเท่าไหร่ครับเทียร์ระดับ B ก็เหลือเฟือแล้วล่ะถัดมามูลหุ่นไล่กาเรียกได้ว่าเป็นมูลเยลลี่ตัวนี้อัปเกรดก็ว่าได้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นลำนำเหมือนกันนั่นเองเนาะที่แตกต่างก็คือความสามารถครับผมมีโคนเพื่อนธรรมดาติดมาด้วยนะครับก็เลยยังพอที่จะหยิบจับมาใช้งานได้ครับผมก็เทียร์ B ไปละกันเนาะมันเก่งหลักๆคือกิลวอร์ครับอันนี้เทียร์ SS เลยก็ว่าได้ถัดมาโคโรโบโตเกียวรีเวนเจอร์รอบที่1ทาเคมิจิไหวพริบธาตุไฟตัวนี้ก็ไม่ได้ดาเมจรุนแรงอะไรขนาดนั้นแต่ก็พอใช้งานได้อยู่แต่ก็ค่อนข้างที่จะบางอยู่นั่นเองครับผมเรียกได้ว่าถ้าไม่มีใช้จริงค่อยหยิบมาใช้ก็ได้เพราะว่ามันอยู่ได้แค่เทียร์ระดับ B นั่นเองนะครับถัดมาครับผมเจ้าไมกี้ไม้นะครับผมเรนเจอร์ที่มีหยุดเวลา5วิในตัวนะครับแล้วก็มีดีบัฟลดหลบสกิลศัตรูส่วนดาเมจนี่อาจจะเบาไปแล้วในปัจจุบันเองแล้วก็มีบัฟรีเซ็ตสกิลช่วยทีมได้เป็นอย่างดีถ้าหยุด5วิกลับมาตัวมันก็พอที่จะหยิบจับมาใช้งานได้อยู่ครับเทียร์เดียวกับเจ้ารีไวไปละกันเนาะ S ลบต่อมาครับราวอัศวินครับผมเรนเจอร์สายพลังธาตุแสงก็ควรจะไปอยู่กับสายพลังธาตุแสงตัวอื่นเหมือนกันนั่นเองเนาะแม้มันจะมีคอมโบตัดแร่แล้วก็มีสกิลมูฟปั่นป่วนคล้ายกับเรมหรือเซนคูก็ตามแต่ว่ามันก็แพ้ธาตุมืดหนักจัดจ้านโดนใจนะครับผมความสามารถบาเรียสมบูรณ์แบบก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้มันยืนได้นานมากยิ่งขึ้นสักเท่าไหร่นั่นเองครับเทียร์ S ลบไปลำดับถัดมาโคโรโบมหาศึกโคจรเทพรอบที่2ครับท่านชากะแล้วก็แจ็คเดอะรีเปอร์ที่ผมสำหรับท่านชากะนี่ไม่ต้องพูดเยอะไหวพริบยืนใกล้ครับผมนะถึงแม้ดาเมจมันจะหนักก็ตามแต่ว่าระยะเวลาที่มันออกกับตอนนี้เนี่ยผ่านมาพอสมควรแล้วเหมือนกันเนาะมันก็อาจจะหวังพึ่งไม่ได้มากมายแล้วนั่นเองครับเทียร์ระดับ B ไปเนาะเพราะยิงข้างหน้าจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้หลบเก่งเวอร์ขนาดนั้นนะครับและเช่นเดียวกับเจ้าแจ็คนะครับผมโอ้โหลีลาจัดกว่าจะออกสกิลทีหนึ่งนี่ลายยั้งนานเลยนะครับผมแล้วก็ดาเมจมันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นต้องหวังพึ่งดาเมจพิษเสริมเข้าไปด้วยครับก็สามารถฮิลสู้ได้อยู่นั่นเองครับมันก็เลยไม่ได้เก่งขนาดนั้นเทียร์ B ไปเหมือนกันต่อมาครับเรายมทูตจุดเด่นหลักของเจ้าตัวนี้ก็คือไม่มีการบัฟหน้าป้อมใช้วิ่งกินระยะกินพื้นที่ได้นั่นเองเนาะแล้วก็มีการใบ้ข้ามกลุ่มหลังด้วยนั่นเองครับผมความถึกความทนยังคงเหมือนเดิมแล้วมันเป็นธาตุมืดด้วยเนาะก็รับได้พวกบอลมืดได้สบายแถมมีบาเรียสมบูรณ์แบบช่วยด้วยนั่นเองครับคอมโบก็เป็นตัดแรกกับร่างโคนด้วยนั่นเองครับผมดังนั้นแล้วเทียร์ระดับ S บวกไปแม้มันจะไม่เข้ากับเมตายืนไกลเท่าไหร่แต่ว่าอย่างน้อยๆเมตายัดหน้าป้อมกลับมาแล้วมันก็ยังมีโอกาสพอจะหยิบจับหาทางใช้ได้อยู่บ้างนั่นเองครับผมต่อมาโคโรโบโคโนซึบะครับคู่เทพอควาเมกุมินของสำหรับเจ้าอควานี่เรียกว่าเป็นผู้นำทัพทางด้านของหยุดเวลา5วิเลยเพราะว่ามันมีร่างโคนติดตัวควบมาด้วยครับทำให้ปล่อยตัวไวเวอร์แล้วหยุด5วิติดเร็วมากๆความถึกก็ยังสูงมากๆอยู่ครับผมสกิลใบมันก็ปั่นป่วนได้เป็นอย่างดีไม่ต่างกับเรายมทูตเลยครับผมดังนั้นแล้วเทียเมตาแน่นอนเมื่อนึกถึงหยุด5วิต้องนึกถึงอควานั่นเองครับเช่นเดียวกับเจ้าเมกูมินครับไดเมจธาตุไฟที่ยังคงรุนแรงมากๆเพียงแต่ว่าตัวมันไม่มีสกิลข้ามกลุ่มหลังเหมือนชาวบ้านชาวช่องที่เป็นตัวไดเมจในปัจจุบันนั่นเองผมแม้มันจะยืนไกลก็ตามแต่ว่ามันก็ไม่ได้หลบเก่งขนาดนั้นและค่อนข้างที่จะบางนะครับโอกาสเล่นมันก็ลดน้อยลงไปก็เลยไม่ได้อยู่เทียเมตาอีกต่อไปขอเทียระดับ S บวกละกันเนาะเรียกได้ว่าเป็นช้อยรองละกันถ้าทีมต้องการมันก็ขยับขึ้นมาเทียเมตาได้เสมอนั่นเองครับผมคอมโบยืน5วิก็ยังสามารถเลือกมันมาใช้ในทีมได้เสมอและตัวแถมคู่รองอีกหนึ่งตัวอย่างเจ้า Darkness นะครับตอนออกมาใหม่ๆเป็นอย่างไรตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นครับผมถึกทนมากๆไม่รู้กินยาผิดสำแดงอะไรมาตัวเกมไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยผมยังใช้งานได้ดีมากเพียงแต่มันก็ได้แค่ถึกนะครับผมไม่มีความครบเครื่องอะไรใดๆเลยทั้งสิ้นฉะนั้นเทียบีไปละกันต่อมาโคนี่บินโอ้โหตัวนี้คงไม่ต้องพูดเยอะนะคนเลือกใช้ขนาดนี้คงรู้เหตุผลกันอยู่แล้วล่ะครับนะตีแรงบินก็ไวนะครับถึกทนอีกต่างหากหลบก็เก่งยังไงก็คุ้มค่ากับการปั้น9ดาวแม็กจนกว่าจะมีตัวใหม่ๆออกมาแทนที่มันนั่นเองเนาะและอีกหนึ่งตัวที่ออกมาเคาน์เตอร์ก็ไม่ต่างกันครับผมเพราะว่าตัวนี้มันเก่งตัวเคาน์เตอร์มันก็ต้องเก่งเหมือนกันครับบอสผู้กันเทียเมตาเหมือนกันเนาะตีที2ตีด้วยสกิลนี่คือบินดุหายเรียบหมดเลยถัดมาโคโรโบฟรีเรนครับผมสำหรับฟรีเรนจุดเด่นหลักของมันก็คือสกิลบัฟรีเซ็ตสกิลพร้อมกับการทำดาเมจข้ามกลุ่มหลังดาเมจไฟถามว่าหนักไหมก็ยังหนักพอสมควรอยู่เหมือนกันนั่นเองครับผมหากคุณปั้นสุดแล้วก็เกียร์สุดนั่นเองนะครับแต่ว่าเสียดายความสามารถนิดนึงนะครับไม่ได้มีอะไรช่วยคอมโบแต่อย่างใดแค่บาเรียทักษะเท่านั้นเองเนาะแล้วก็ไม่ค่อยเห็นผลสักเท่าไหร่ว่ามันจะยืนถึงยืนทนได้นานขนาดนั้นครับผมก็เลยขาดความ
ครบเครื่องอยู่พอสมควรครับผมก็เลยขอแค่เทียร์ A ก็พอแล้วล่ะต่างกับเจ้าเฟรุนตัวนี้ที่ดาเมจน้ำมันพอจะหวังพึ่งได้แต่อาจจะไม่ได้รุนแรงอะไรมากมายขนาดนั้นแต่ยังดีมันมีสกิลปั่นป่วนสตันติดตัวมาด้วยนั่นเองนะครับผมแถมสกิลบัฟเพิ่มระยะสกิลก็ช่วยทีมได้เป็นอย่างดีครับเสียดายอย่างเดียวเหมือนกับเจ้าฟรีเลยแหละคอมโบความสามารถไม่มีผมมันก็เลยได้อยู่เทียร์สูงแค่เทียร์ S ลบเท่านั้นและคู่รองอีกหนึ่งตัวที่ติดแถมมาครับผมเจ้าสตาร์ครับตัวนี้บอกได้เลยว่าไม่แตกต่างกับเจ้าดาร์กเน็ตเลยออกมายังไงตอนนี้ก็เป็นอย่างนั้นครับผมมีแต่ความถึกเป็นหลักอย่างอื่นไม่มีอะไรเลยก็แค่บีละกันเนาะเพราะปัจจุบันเน้นความครบเครื่องเป็นหลักมากกว่าถัดมาโคราโบซากุระมิกุตัวนี้แจกฟรีสเตตัสก็เลยเป็นแบบแจกฟรีแล้วก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรขนาดนั้นแต่ปัจจุบันเนี่ยถ้าหากปั้น9ดาวแม็กทิ้งไว้ก็พอหยิบจับมาใช้งานในทีมได้อยู่บ้างหากไม่มีตัวจะใช้จริงๆนั่นเองครับเทียร์ระดับ B ไปนะเพราะความแม่นก็ยังคงพอมีอยู่บ้างและอีกหนึ่งตัวที่ออกมาคู่กันในช่วงฉลองครบรอบ10 ปีอย่าง Sally Idol เนาะจุดเด่นหลักของมันก็คือคอมโบไฮบริดระหว่างคอมโบตัดแล่นและหยุดเวลา5วินั่นเองนะครับผมส่วนสกิลนี่ถือว่ายิงแม่นมากๆอยู่เหมือนกันในการขัดฮิวฝ่ายตรงข้ามเนาะส่วนดาเมจไม่สามารถพึ่งพาอะไรมันได้สักเท่าไหร่นั่นเองนะครับแล้วก็จุดอ่อนของมันก็คือความบางเลยครับแม้จะปั้น9ดาวนี่ก็ใช้งานได้ยากอยู่เหมือนกันก็เลยอยู่ในเทียร์ที่สูงมากไม่ได้สักเท่าไหร่ครับได้แค่เทียร์ระดับ S ลบไปนั่นเองเนาะอย่างน้อยก็เอามาคอมโบเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ขัดฮิวให้ฝ่ายเรากำจัดได้ง่ายมากยิ่งขึ้นต่อมาบราว3ฐานเสริมครับจุดเด่นหลักของมันมีข้อเดียวเลยก็คือสกิลลดต้านศัตรู 60% นั่นเองเนาะนอกจากนั้นไม่มีอะไรดีเลยครับคอมโบเป็นตัวเหนือเนาะไม่ได้มีการบัฟให้ติดดีแต่อย่างใดแล้วก็ตัวมันเป็นสายว่องไวยืนกลุ่มข้างที่จะข้างหน้าครับแล้วก็บางเฉียบมากๆครับผมไม่ได้หลบเก่งไม่ได้ถึกจ๋าขนาดนั้นนั่นเองเนาะและปัจจุบันเนี่ยแต่ละทีมเน้นตัวป่วนกันเป็นหลักทำให้โอกาสมันได้เล่นค่อนข้างที่จะน้อยมากๆครับจากที่ควรจะอยู่เทียร์ B ผมขอลดลงมาเทียร์ C เลยละกันตามมาด้วยโคลาโบเกิดชาตินี้เพียงเทพซีซั่นที่2ครับเริ่มจากเจ้ารูเดียสเกเลตของเราเนาะเรนเจอร์นี้บอกเลยว่าเป็นดาเมจไม้ที่ยังคงแข็งแกร่งมากที่สุดในปัจจุบันอยู่แถมมีหยุดเวลา5วิด้วยเพราะว่าตั้งแต่มันออกมาเนี่ยยังไม่มีตัวไหนที่ออกมาแล้วเทียบเคียงมันได้เลยในปัจจุบันนี้นั่นเองครับผมดังนั้นแล้วเทียร์ระดับเมตาเหมือนเดิมอย่างแน่นอนครับผมไม่หยุดเวลา5วิก็ใช้เป็นดาเมจธาตุไม้ได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับแต่ต่างกับเจ้าฟิตคู่เทพอีกหนึ่งตัวที่เป็นดาเมจธาตุน้ำที่อาจจะหวังพึ่งไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่เพราะว่าเป็นสายว่องไวดาเมจอาจจะเบาไปนิดนึงเนาะมีเพียงแค่การใช้งานเรื่องมูฟอย่างเดียวเท่านั้นที่พอจะหวังพึ่งพาได้เพราะว่าแม่นประมาณหนึ่งอยู่เหมือนกันแต่ก็ไม่ได้แม่นอะไรมากมายขนาดนั้นเองส่วนอยู่เวลา5วิก็เอามาคอมโบได้แต่ว่าถ้ามีตัวอื่นเลือกใช้ตัวอื่นจะดีกว่าครับผมหลักๆน่าจะเรื่องความถึกมากกว่าครับผมที่น่าจะเป็นจุดเด่นของมันเพราะว่ามันยืนไหวยืนทนอยู่เหมือนกันนั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วเทียร์ A ไปก็น่าจะเหลือเฟือแล้วล่ะต่อมาโคโรโบดิจิมอนครับผมเริ่มมาจากยังามิไทจิเลยมีความสามารถในการสตันสายพิษที่เป็นเมตาหลักในปัจจุบันอยู่เหมือนเดิมนั่นเองเนาะถือว่ามีอิมแพคกับเกมมากๆเลยครับแถมความสามารถก็ดาวมีหยุดเวลา5วิด้วยเพียงแต่ว่าปัจจุบันเป็นเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยครับมันก็เลยอาจจะไม่ได้ถูกเลือกแล้วก็เป็นสายพลังที่ไม่ได้จำเป็นต้องมีในทีมขนาดนั้นเนาะเพราะว่าไม่ได้มีบัฟวิ่งไวนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ยืนถึกยืนทนรับดาเมจได้เหมือนกับพวกกินโทคิหรือตัวโชนอื่นๆที่มันแน่จริงเจ๋งจริงนั่นเองนะผมฉะนั้นแล้วมันก็เลยอาจจะไม่ได้ถูกเลือกเป็นตัวแรกๆนั่นเองนะครับผมดังนั้นแล้วเทียร์ระดับ S บวกไปเท่าพอแล้วส่วนยามาโตะจุดเด่นหลักของมันก็คือการบัฟวิ่งไวส่งเพื่อนร่วมทีมเร็วมากๆถึง 1.9 เท่านั่นเองเนาะแล้วก็เรื่องของสกิลการใบ้ก็พอติดหัวศัตรูได้เป็นอย่างดีอยู่เหมือนกันแถมมีคอมโบหยุดเวลา5วิด้วยนั่นเองเนาะก็พอจะหยิบจับมาใช้งานได้อยู่ครับเทียร์ระดับA ไปเพราะอย่าลืมนะครับว่าเมตายืนไกลยังคงอยู่ถ้าไม่ได้บัฟวิ่งไวจังหวะที่2เป็นบัฟวิ่งไวจังหวะแรกเหมือนเจ้ายามาโตะเนี่ยนะโอ้โหบอกได้เลยว่าฝั่งศัตรูนี่สร้างกองทัพหน้าบ้านแล้วยิงสวนกองหลังเราแตกหมดนั่นเองนะลำดับถัดมาครับมูลนักปั่นของเรนเจอร์ตัวนี้บอกได้เลยว่าตั้งแต่บัฟฟองสบู่ยกลอยมานี่คือใช้งานได้ดีขึ้นมากๆแถมตัวมันมีบัฟเพิ่มระยะยืนบวกบัฟรีเซ็ตสกิลด้วยนั่นเองผมแต่หลังๆนี่ไม่ค่อยมีคนจับมาใช้งานสักเท่าไหร่เพราะว่าเน้นใช้เจ้ารอนแสงกันซะมากกว่าครับก็เลยแค่เทียร์ F ลบไปนั่นเองเนาะแต่ถามว่าใช้งานได้ดีไหมยังคงโอเคอยู่ใครปั้น9ดาวแมงแล้วหยิบจับมาใช้งานได้นั่นเองนะครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าเจ้ารอนแสงเนี่ยมันเก่งแค่เกมรับผมส่วนเกมบุกจะเล่นใครแต่ถ้าอยากได้ฟองสบู่ก็มีแต่เจ้านี่ตัวเดียวเท่านั้นนั่นเองต่อมาโคโรโบโตเกียวรีเวนเจอร์รอบที่2ครับผมเอาเจ้าอิซานะก่อนเลยละกันตัวนี้ไม่ต้องพูดเยอะเทียร์ B เลยมีดีแค่ความเร็วการโจมตีค่อนข้างสูงครับเตะรัวๆสตันได้บ้างไม่ได้บ้างและในปัจจุบันนั่นเองเนาะแล้วก็เป็นสายไว
ไวที่บางอยู่เหมือนกันแทบไม่ค่อยได้เล่นอยู่นั่นเองนะครับแตกต่างกับเจ้าไมกี้น้ำที่ปัจจุบันก็ยังคงยืนถึกยืนทนอยู่นั่นเองเนาะเพียงแต่ว่าสกิลกระโดดข้ามกลุ่มหลังของมันเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นผลดีเหมือนกับเจ้าเอเลยอะไรพวกนี้เนาะอาจจะเข้าเมตายิงไกลฝ่ายตรงข้ามได้และตัวมันเนี่ยสกิลข้ามกลุ่มหลังแล้วดึงศัตรูตามไปด้วยยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับผมเพราะว่าพอศัตรูไปกองรวมกันก็เข้าเมตายิงไกลง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองผมมันก็เลยอาจจะไม่ค่อยเวิร์กในการใช้งานสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับดังนั้นแล้วเทียเอไปเหมือนเดิมแล้วกันและแถมอีกหนึ่งตัวคู่รองเจ้าคาคุโจตัวนี้ต่อมาเดือนนี้เก่งมากเลยนะแต่ว่าพอข้ามเดือนมาแล้วโอ้โหอ่อนปวกเปียกเหลือเกินผมใส่เกียร์จัดเต็ม9 ดาวไม่ยังไงก็ต้องใส่หัวนั่นแหละครับนะเทีย4ไปอย่าใช้จะดีกว่านะครับและถัดมาเดือนครบรอบ 11.5 ปีที่แล้วผมมูลในอำเภอครับมีดีอย่างเดียวบาเรียสมบูรณ์แบบพลัสโอกาสการติด 100% ใช้คู่กับตัวบินดุนั่นเองครับผมนอกเหนือจากนั้นพอบาเรียแตกก็คือตายทันทีไม่มีโอกาสได้เล่นใดๆทั้งสิ้นนะครับผมฉะนั้นเทียบีไปทั้งคู่เลยครับผมเหมือนกับคนนี้เจ้าสาวนั่นแหละแม้เจ้าตัวนี้จะเป็นสายพลังก็ตามแต่ก็ไม่ได้ยืนถึงยืนทนแล้วในปัจจุบันนั่นเองครับผมถ้าไม่ใช้คู่ตัวบินเอาไปเก็บอย่างเดียวนั่นเองนะครับส่วนเจ้าบอลมือนอกกฎหมายตัวนี้คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะเห็นกันทุกทีมขายแล้วขายอีกไม่รู้จะขายอะไรกันนักกันหนาเทียเมตาไปแต่ก็มาร์กหมายเหตุไว้หน่อยละกันนะครับว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าความแม่นยำของมันจากที่ปกตินี่ไม่ค่อยแม่นอยู่แล้วตอนนี้ยิ่งแย่ลงไปอีกนะครับผมยิงไม่ค่อยโดนหลายจังหวะก็มีให้เห็นเหมือนกันต่อมาโคโรโบท่าสุดแก่งแห่งหน่วยป้องกันอสูรเริ่มจากเคียวกากันเลยแล้วกันตัวนี้ไม่ต้องคิดอะไรเยอะจุดเด่นหลักคือลดต้านเหมือนกันกับเจ้าราว3ฐานเสือตัวนี้เลยเพียงแต่ว่าตัวมันไม่มีทะลุอมตะแต่น้อยเป็นโคลาโบยังพอใช้งานได้มีความถึกทนอยู่พอสมควรครับเทียบีไปละกันโนมีบัฟวิ่งไวจังหวะ2อยู่เหมือนกันนั่นเองถัดมาครับผมเจ้าเทนกาครับตัวนี้ดูดีสุดในท่าสุดแก่งแล้วนะครับผมเทียเอไปละกันเนาะเพราะว่าพอหวังพึ่งไดเมจมันได้อยู่บ้างมีการข้ามกลุ่มหลังบัฟก็โอเคอยู่ความสามารถอาจจะไม่ได้ดีเดอะไรก็เรียกได้ว่าไม่ค่อยต่างอะไรจากฟรีเลนสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับส่วนคู่รองอีกหนึ่งตัวอย่างเจ้าชูนี้บอกตรงๆในเดือนนี้ดูดีมากๆเลยเพราะตอนนั้นเนี่ยเป็นเมตาวิ่งกินพื้นที่ใช้เจ้าโยมกันไปหลังแล้วตัวนี้ก็เลยเอามาใช้แทนเจ้าโยมได้นั่นเองครับแล้วก็มีความถึกอยู่ประมาณหนึ่งอยู่เหมือนกันแต่พอข้ามเดือนเมื่อไหร่ปุ๊บชูอ่อนแอลงทันทีเลยขณะผมจับร่าง9 ดาวมาใช้งานนี่ยังต้องสายหัวเหมือนกับเจ้าคาคุโจเลยนั่นเองครับดังนั้นแล้ว TRC ไปอยู่ด้วยกันเลยต่อมาครับลุงเคสบาทหลวงครับจุดเด่นหลักของมันมีอย่างเดียวเลยยืนถึกยืนทนครับผมนอกเหนือจากนั้นไม่มีอะไรเลยซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้องการความครบเครื่องมากกว่าครับตัวมันก็เลยไม่เป็นที่นิยมแล้วก็ไม่อยากให้เลือกใช้สักเท่าไหร่ด้วยถ้ามีตัวอื่นให้ใช้งานมากกว่านั่นเองครับเทียระดับ B ไปนั่นเองเนาะความสามารถเบอร์เซิร์กนี่อาจจะไม่ได้เห็นผลอะไรมากมายต้องรอตัวเกมเอาไปใส่เรนเจอร์ตัวอื่นน่าจะมีการใช้งานที่ดูดีมากขึ้นนั่นเองนะครับและต่อมาโคราโบกินคามะครับผมนะคู่เทพสากตะกินโทคิและเจ้าคางูระนี่คงไม่ต้องพูดอะไรเยอะโนเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยเป็นเมตาขนาดนี้ยืนถึกยืนทนมีดาเมจในตัวแถมสตันค่อนข้างจะกว้างมากๆครับผมยังไงก็ใช้งานได้ยาวๆแน่นอนครับผมรวมกระทั่งถึงเจ้าคางูระเนาะตอนนี้ยังคงเป็นดาเมจน้ำที่แข็งแกร่งมากที่สุดแม้ว่ามันจะตีไม่ได้แม่นเวอร์เท่าไหร่แล้วก็ค่อนข้างที่จะบางหลบไม่เก่งนั่นเองนะครับแต่ดาเมจของมันเนี่ยเป็นของจริงหนักมากๆเลยนั่นเองเนาะเอาหมาชนกินโตคิทีเดียวถึงกับบินเลยนะครับต่างจากคู่รองของเจ้าชิมบาจิแล้วก็ฮิจิคาตะเลยนั่นเองในเดือนนี้ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดีนะครับแต่พอข้ามเดือนมาอะไรก็เปลี่ยนแปลงไปนะผมถึงกับใส่หัวเลยทีเดียวนะครับสายพลังตัวนี้ก็ไม่ได้ถึกทนแล้วมีตัวอื่นใช้ตัวอื่นจะดีกว่านั่นเองครับเทียร์4ไปเช่นเดียวกันกับฮิจิคาตะผมสกิลยังคงดูดีเหมือนเดิมนะเพียงแต่ว่าความบางและความเป็นสายว่องไวของมันนี่ทำให้มันโอกาสได้เล่นลดน้อยลงไปครับเลยลดลงมาอยู่ในเทียร์ระดับ C เหมือนเดิมไปนั่นเองต่อมาช้างบินคริสต์มาสครับผมตัวนี้เก่งกิวอร์เทียร์ SSSS เลยก็ว่าได้นะแต่ว่าใน PVP นี่ไม่ไหวครับสายไวพริบนี่ตีป้อมข้างที่จะเบาทำให้มันกดดันป้อมได้ไม่ดีมากนักแล้วก็ตัวเกมได้เพิ่มเลือดป้อมมาด้วยก็ยิ่งแล้วใหญ่เข้าไปเลยนะครับแล้วก็ปัจจุบันนี้การบินท่าแสงค่อนข้างที่จะเยอะด้วยแล้วก็โดยเฉพาะเจ้าเจที่ออกมาเคาน์เตอร์นี่โอ้โหบอกเลยว่าเข้าเมตาสุดๆเนี่ยผมตีค่อนข้างที่จะแรงขนาดบินดุยังเอาลงและช้างบินทีเดียวบินนะครับผมฉะนั้นแล้วช้างบินก็ได้แค่เทียร์ S ลบไปนั่นเองเนาะส่วนเจมแสงนั้นก็เทียร์เมตาอย่างไม่ต้องสงสัยเลยครับต่อมาโคราโบสูตรลับตำรับดันเจียนนะครับผู้เทพเจ้าไลออนในเดือนบอกได้เลยว่าไม่ค่อยมีคนเหลียวแลสัก
สักเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ได้ถึกทนอย่างกับสายพลังตัวอื่นที่ผ่านมาเมื่อเทียบกับกินโตคินี่คนละชั้นเลยก็ว่าได้ครับแต่ว่าพอใช้งานได้ไหมก็โอเคอยู่เนาะเรื่องของบัฟวิ่งไวนี่ถือว่าเป็นประโยชน์พอสมควรอยู่เหมือนกันแต่ว่าบัฟเร็วไปก็ใช้ว่าจะดีนะครับผมเทียระดับ A ไปนั่นเองคล้ายๆกับเจ้ายามาโตะเลยนะครับแต่ต่างกับเจ้ามาซิลอย่างมากครับผมเรนเจอร์สายพริบธาตุไม้ตัวนี้ที่มีจุดเด่นหลักก็คือการยิง999จุดพร้อมกับยิงปั่นป่วนใบใส่ศัตรูนั่นเองแล้วก็ลดระยะยืนฝั่งศัตรูก็คือดึงศัตรูมาตบกลางสี่แยกใกล้ฝั่งเรามากยิ่งขึ้นเรียกได้ว่าเป็นตัวทำลายเมตายืนไกลเลยก็ว่าได้ครับผมแถมมีโคนเพื่อนพัดโอกาสการติดค่อนข้างที่จะสูงมากๆนั่นเองนะครับผมฉะนั้นแล้วตัวนี้เทียร์ระดับ S บวกไปเลยและคู่รองอีกหนึ่งตัวอย่างเจ้าลุงหนวดตัวนี้ก็ไม่ต่างกับเจ้าดาร์กเน็ตหรือสตาร์กเลยผมจุดเด่นมีข้อเดียวเลยคือเน้นความถึกไปหลักแล้วก็สเตตัสสูงนั่นเองครับผมแต่ว่าแร่ค่อนข้างเยอะนกก็เลยเทียร์ B ไปนะครับไม่ได้มีความคุกเครื่องอะไรเป็นพิเศษลำดับถัดมาครับเจ้าบราวช้างฉลองครบรอบ11 ปีของเรนเจอร์ตัวนี้ก็เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันเข้าเมตายืนไกลใช่ไหมทำให้ตัวมันโอกาสได้เล่นลดน้อยลงนะครับผมมันก็เลยถูกลดเทียร์มาอยู่ใน S บวกแต่เดือนนี้การกลับมาของเมตายัดหน้าป้อมทำให้มันมีโอกาสได้เล่นมากยิ่งขึ้นผมจับมาใช้งานอยู่ค่อนข้างใช้ดีมากๆผมยกนิ้วให้แถมคอมโบตัดแรกที่แถมติดตัวมันมาเนี่ยพร้อมกับร่างโคนพัดผมทำให้เร่งคอมโบได้ไวมากๆนะครับผมฉะนั้นแล้วเทียร์ระดับเมตาอีก1ครั้งไปถัดมาผมโคลาโบด็อกเตอร์สโตนครับอย่างเจ้าเซนคูเรนเจอร์ตัวนี้ก็ไม่แตกต่างอะไรกับเจ้าเลมเลยนะผมออกมาก๊อปกันเลยเป๊ะๆครับต่างกันเพียงแค่สกิลบัฟผมไม่มีเพิ่มระยะยืนนั่นเองเราต้องหวังพึ่งเรนเจอร์ตัวอื่นภายในทีมเพิ่มเติมเช่นเจมแสงนะครับหรือว่าจะเป็นมูนยกลอยหรือว่าบางคนใช้เจ้าไทโยก็ได้เช่นเดียวกันและตัวมันเนี่ยแอนิเมชันออกสกิลค่อนข้างที่จะนานกว่าจะบัฟเสร็จกว่าจะหมุนลูกตุ้มยิงมูฟออกไปเนี่ยโอ้โหใช้เวลามากครับเผลอๆโดนขัดค่อนข้างที่จะบ่อยมากๆด้วยนั่นเองเนาะดังนั้นแล้วแค่เทียร์ S บวกไปครับยังสู้เรมไม่ได้และคู่เทพอีกตัวอย่างเจ้าด็อกเตอร์เซโนครับเรนเจอร์ตัวนี้บอกได้เลยว่าธรรมดาบ้านๆมากเลยเนาะเป็นดาเมจน้ำที่ไม่ได้มีอะไรหวือหวาเป็นพิเศษเลยนะครับฉะนั้นแล้วแค่พอใช้งานได้ก็โอเคแล้วล่ะระดับ A ไปและคู่รองอีก2ตัวอย่างเจ้าสแตนเล่แล้วก็อาซากิริเกนของสำหรับเจ้าสแตนเล่นี่มีดีแค่ความสามารถไฮเปอร์อย่างเดียวเลยนะครับผมสำหรับการกระเด็นปั่นป่วนสายพริบเนาะแต่ว่าไม่มี plus นะครับทำให้โอกาสการติดไม่ได้สูงมากมายนะก่อนอันนี้มีคนใช้งานอยู่แต่ณตอนนี้ไม่มีคนจับมาใช้งานแล้วนั่นเองครับแม้จะเชิงประยุกต์ก็ตามแต่ครับเทียร์ระดับ C ไปเอาไปเก็บผมเพราะสกิลใช้งานอะไรไม่ได้เลยนะครับผมอาซากิริเกนนี่ยังดีนะในเดือนเป็นสายพลังที่มีความถึกอยู่บ้างแต่พอข้ามเดือนมาก็ใส่หัวเหมือนกันครับไปอยู่กับคาคุโจชูแล้วก็ชิมปาจิเลยละกันนะครับผมต่อมาเรนเจอร์เมดสวีทคาเฟ่เริ่มกันจากพี่หน่วงก่อนเลยครับตอนออกมาใหม่ๆนี่ยืนถึกยืนทนว้าวมากสำหรับการใช้งานผมผิดคาดสุดๆเลยแต่ว่าก็ได้แค่นั้นแหละปัจจุบันต้องการความครบเครื่องผมเนื่องจากมันไม่มีก็เลยได้แค่เทียร์บีผมยืนถึกยืนทนไปก็ประมาณนี้นั่นแหละครับถัดมาครับผมเจ้าโคนี่เมก็ของตัวที่มันซัมมอนตัวมันเองออกมาได้อีก1ตัวเนาะแต่ว่าไม่มีไดเมจอะไรหวังพึ่งพาได้เลยนะครับได้แค่การเดินปั่นป่วนรัวๆซะมากกว่าแล้วก็ตัวมันไม่ได้ยืนถึกยืนทนขนาดนั้นแล้วก็เป็นสายวัยที่ยืนกลุ่มหน้าด้วยนั่นเองของคอมโบความสามารถก็ไม่ได้เป็นประโยชน์มากนักในปัจจุบันเพราะยังไม่ได้บัฟมานั่นเองนะครับจากนั้นแล้วเทียร์ระดับ A ไปเหลือเฟือแล้วล่ะถ้าหากใส่เกียร์เต็มแล้วก็9ดาวแม็กนี่ยังพอเล่นได้อยู่บ้างนั่นเองต่อมาโคโรโบโยซากุระแฟมิลี่เรื่องจากเจ้าชิอองก่อนเลยนะครับเรนเจอร์ตัวนี้บอกเลยว่าจุดเด่นหลักของมันก็คือสกิลสตันนะครับควบคู่กับเดเมจที่ตีไกลมากๆยันหน้าป้อมฝ่ายตรงข้ามแล้วแถมมีความสามารถคอมโบโครนเพื่อน plus ด้วยนั่นเองนะครับถือว่าเป็นประโยชน์ในการเสริมทีมอย่างมากเลยนะครับฉะนั้นแล้วชิอองครับเทียร์ระดับ S บวกไปอย่างไม่ต้องสงสัยเลยผมเรียกว่าเป็นช้อยทางเลือกด้วยเพราะว่าไม่ใช่คอมโบเมตาหลักนั่นเองนะครับถ้าหากทีมขาดก็ใส่ตัวนี้ลงไปเพิ่มเติมเสริมทีมได้ส่วนคู่เทพอีก1ตัวครับเป็นเรนเจอร์ที่หวังพึ่งแพ้ดาเมจธาตุไม้จากมันได้เพราะว่าค่อนข้างรุนแรงอยู่พอสมควรมีความหลบเก่งมีความยืนถึกยืนทนอยู่พอสมควรเหมือนกันแต่พอข้ามเดือนของมันมานะครับความบางมันเริ่มปรากฏชัดมากขึ้นแต่ว่าก็ยังคงใช้ได้ดีหากเราปั้น9ดาวแม็กและใส่เกียร์จัดหนักจัดเต็มนั่นเองครับผมแต่ว่าร่างไฮเปอร์นี่เริ่มจะต้องใส่หัวแล้วนั่นเองนะและตัวมันเนี่ยก็ยังเอามาช่วยปิดจุดอ่อนสำหรับคนที่ใช้เจ้าเซนคูไม่มีบัฟเพิ่มระยะยืนใช่ไหมตัวมันก็มีให้พร้อมกับบัฟรีเซ็ตสกิลครับผมฉะนั้นแล้วเทียร์ระดับ S ลบไปและคู่รองอีกตัวอย่างเจ้าฟุตาบะครับเรนเจอร์ตัวนี้ก็ไม่ได้ดีเดอะไรมากแล้วเป็นสายพลังธาตุน้ำที่ไม่ค่อยต่างอะไรกับอาซากิริเกนเท่าไหร่เนาะมีความถึกอยู่บ้างก็พอจะใช้งานได้แต่ว่าไม่ใช้จะ
ดีกว่านั่นเองครับผมเทียร์ซีไปแล้วก็อีก1ตัวครับผมนั่นก็คือเจ้าหัวเขียวเนาะตัวนั้นนี่อ่อนแอตั้งแต่ในเดือนของมันแล้วผมก็เลยขออนุญาตถอดออกจากในเทียร์ลิสต์กันเนาะไม่รู้จะจัดไปทำไมนะครับเผลอๆต่ำกว่าเทียร์ซีซะอีกนะครับผมเรียกว่าเอามาสะสมล้วนๆเลยลำดับถัดมาครับเจ้ารอนแสงครับผมเอามาคอมโบกับราวแสงโสมกระเด็นปั่นป่วนสายว่องไว plus โอกาสการติด PP 90%นะผมแถมสกิลฟองสบู่ยกลอยนี่บัฟมาแล้วไม่มีการเนิร์ฟแต่อย่างใดยกลอยดีมากๆเหมือนกับมูลปั่นจักรยานเลยนะครับตอนนี้คนหยิบจับมาใช้งานค่อนข้างจะเยอะโดยเฉพาะลีกท็อปตำนานครับผมดังนั้นแล้วเทียร์ระดับ S บวกอย่างไม่ต้องสงสัยซึ่งผมยังไม่เลื่อนขึ้นไปในเทียร์ระดับเมตาเพราะว่ามันมีเงื่อนไขในการใช้งานอยากให้มันเก่งเนี่ยก็ต้องปั้น9ดาวแม็กใส่เกียร์เต็มเท่านั้นและมันใช้ได้แค่เกมรับเท่านั้นของเกมบุกมันไม่ค่อยเก่งนะครับมันก็เลยไม่สามารถขึ้นเทียร์เมตาได้นอกแต่เป็นช้อยทางเลือกแรกที่ผู้เล่นหยิบจับมาใช้กันนั่นเองนะถัดมาโคโรโบเชนซองแมนคู่เทพเพิ่มแร่ 1,000 หน่วยครับผมเดนจิแล้วก็พาวเวอร์เนาะเอาเจ้าพาวเวอร์กันก่อนละกันนะครับสำหรับพาวเวอร์นี่จุดเด่นหลักมันคือดาเมจรุนแรงมากๆจนเข้าเมตาอย่างไม่ต้องสงสัยเลยเรื่องหลบเรื่องต้านนี่ก็ไม่ได้มีปัญหายืนถึกยืนทนและยืนไกลอีกต่างหากแถมสกิลของมันเนี่ยกว้างมากๆ460จุดบวกเพิ่มระยะยิงจากบอสมืด500กว่าจุดอย่างกับยิงตีไกลข้ามหลังได้เลยก็ว่าได้นะครับฉะนั้นแล้วเทียเมตาอย่างไม่ต้องสงสัยครับผมส่วนเดนจิคู่เทพ1ตัวภายในเดือนนี่บอกได้เลยว่ามันเป็นเมตายืนไกลใช่ไหมตัวกระโดดข้ามของเจ้าเดนจิก็เลยไม่ค่อยดูดีอะไรมากมายนักในการใช้งานนะครับผมแต่พอมาถึงเดือนนี้บราวแสงโสมช่วยปั่นป่วนให้นะครับแล้วก็เมตายันหน้าป้อมกลับมามันก็เลยพอที่จะเล่นได้จากที่เคยควรจะอยู่ S ลบผมขอยกระดับมันเป็น S บวกทันทีและคู่รองของเจ้าอาคิเรนเจอร์สายพิษธาตุไฟที่ทำดาเมจมีการข้ามกลุ่มหลังเล็กๆด้วยนะครับแล้วก็ดาเมจนี่พอจะหวังพึ่งพาได้แต่ว่ามันไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่เลยครับนี่คือประเด็นสำคัญในเดือนนี้พอรับได้ในการใช้งานอยู่แต่พอข้ามเดือนมาแล้วก็อาจจะไม่ได้ดูดีอะไรมากมายนักนะครับจากที่ควรจะอยู่ A ผมขออนุญาตลดลงมาเทียร์ B ละกันนั่นเองนะเพราะดาเมจก็ไม่ได้หนักหนาอะไรมากมายครับแค่พอหวังพึ่งพาได้ถ้าไม่มีตัวใช้หยิบจับมันมาใช้งานได้และก็มาถึงในปัจจุบันครับผมเจ้าราวแสงโสมของเราครับตัวนี้โอ้โหบอกได้เลยว่าคนใช้งานกันพรึบพรับนะผมโดยเฉพาะลีกสูงแต่มันมีเงื่อนไขในการใช้งานอยู่ครับผมอยากให้มันเก่งต้องปั้น9ดาวแม็กครับผมและจะให้ดีปลดพรสวรรค์บวก2ได้จะดีมากเพราะว่าเราจะได้ค่าตั้งสกิลเพิ่มใส่แค่1จุดเพิ่มเติมเข้าไปมันก็จะเต็ม100แล้วเราก็จะเหลือเกียร์ว่าง1ช่องเองช่องนั้นเอาไปใส่อะไรเพิ่มเติมก็ได้เช่นพลังชีวิตอยากให้มันถึกขึ้นหรืออัตราการออกสกิลเพิ่มเติมเพื่อให้มันสตันได้เก่งมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมดังนั้นแล้วมันมีเงื่อนไขในการใช้งานขึ้นเมตาไม่ไหวครับผมขอแค่ S บวกก็พอแล้วเนาะเพราะว่าดังเดิมความเป็นสายพลังของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเปราะอยู่เหมือนกันนะครับไม่ได้ยืนถึงยืนทนเหมือนกับสายพลังตัวอื่นนั่นเองเนาะแต่ที่มันยืนเล่นอยู่ได้เนี่ยเพราะว่าความสามารถในการปั่นป่วนสายวิที่เป็นเมตายืนไกลเนาะแล้วก็ใช้เกินขึ้นจริงทำให้ศัตรูไม่สามารถตีออกมาได้นั่นเองครับมันก็เลยยืนอยู่รอดค่อนข้างที่จะนานมากยิ่งขึ้นเนาะพร้อมกับสกิลบัฟที่ส่งเพื่อนกระโดดข้ามกลุ่มหน้าไปใช้ในเมตายัดหน้าป้อมเกมบุกได้นั่นเองนะครับส่วนเซลลี่ชาวไล่กับมูลชาวสวนเรนเจอร์ปกติในเดือนนี้ธาตุไม้บอกตรงๆเนาะข้อดีก็มีอยู่เหมือนกันแต่ว่าถ้าถามว่าใช้ใน PVP ได้ไหมคงต้องสายหัวแล้วล่ะครับนะ Tier C ไปเลยตั้งแต่เริ่มละกันนะครับถัดมาเป็นเรนเจอร์จากในตู้ครบรอบ 11.5 ปีตัวปกติของตัวเกมตัวเก่าแล้วที่ยังพอใช้งานได้อยู่นั่นเองครับมีอยู่3ตัวเนาะ1เจสสิก้านะครับผม Tier B ไปเซลลี่สเลดสั่งคัดครับผม Tier B ไปแล้วก็บราวไฟเทียบีไปนั่นเองเนาะและปิดท้ายด้วยเรนเจอร์ NFT ทั้งหลายทั้งแหล่ที่หาไม่ได้เป็น Limited Edition ไปแล้วผมตัวแรกครับแชมเปญเมื่อตัวนี้บอกได้เลยว่ามีจอทักษะเดือนนี้มาช่วยเสริมเกียร์มันเก่งมากๆเทียเมตาอย่างไม่ต้องสงสัยเหมือนเดิมเลยนะครับส่วนเรนเจอร์ NFT ตัวอื่นนี่ไม่ได้เก่งเหมือนกับแชมเปญเมื่อนะครับแค่อยู่ระดับพอใช้งานได้เท่านั้นเนาะบอสจระเข้ครับตัว1เทียบีครับเอ็ดเวิร์ดน้ำเทียบีครับผมบาวไฟเทียบีบาวบาร์บีคิวเทียบีดาวินชีเทียบีแล้วก็เจสสิก้าอาร์ตินาเทียบีนั่นเองเนาะส่วนที่เหลืออีก5ตัวครับผมต้องใส่หัวครับเพราะว่าไม่มีอะไรเลยในตัวมันนะผมใช้งานได้ไม่ดีเลยครับเทียซีไปเลยละกันนะเก็บสะสมล้วนๆเลยทำให้ตารางเทลิสของผมออกมาหน้าตาประมาณนี้นั่นเองนะครับและสำหรับเรนเจอร์ที่มีแค่ร่างไฮเปอร์ไม่มีร่าง9ดาวแต่ยังคงใช้งานได้ดีนั้นยกอย่างเช่นเจ้าเห็ดพิษนะครับผมให้อยู่ในเทียเอเนาะถ้าหากปั้นไฮเปอร์แม็กแล้วก็ใส่เกียร์เต็มๆให้มันนี่บอกเลยว่าสตันค่อนข้างที่จะดีมากๆอยู่เหมือนกันเนาะแล้วก็อีก1ตัวครับเจ้าเจมโม่นะผมก็ให้เทียเอเหมือนกันนะครับเพราะว่าเรนเจอร์ตัวนี้ก็ยังคงเสกได้ดีมากๆแต่ว่าผีเข้าผีออกหน่อยก็เลยอยู่สูงไปมากกว่านี้ไม่ได้นั่นเองเนาะและ
อีก1ตัวครับสำหรับดาวินชีผมให้แค่เทียร์ B แล้วกันเนาะเพราะว่าตัวมันเนี่ยก๊อปได้แค่ลีกล่างๆทั้งที่เกียร์ไม่ค่อยมีครับพอเข้าลีกเพชรหน่อยเริ่มมีเกียร์เริ่มมีตัวเยอะกันแล้วมันก็เริ่มจะก๊อปไม่ค่อยติดแล้วก็ตายค่างง่ายไม่ค่อยมีโอกาสได้เล่นสักเท่าไหร่นั่นเองนอกเหนือจาก3ตัวนี้หลักๆที่คนยังมีหยิบจับมาใช้บ้างก็น่าจะเป็นพวกตัวที่เอามาประยุกต์ใช้กับตัวบินเป็นหลักนั่นเองนะครับผมโดยดั้งเดิมของมันแล้วไม่มีความเก่งกาจเหลืออยู่แล้วนั่นเองเนาะก็เลยขออนุญาตไม่ได้เอามาจัดเทียร์ละกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆทุกคนนั่นเองนะครับผมหากใครสคริปต์ข้ามมาดูตอนสุดท้ายเลยและไม่เข้าใจกรุณาย้อนกลับไปฟังคำอธิบายของเรนเจอร์แต่ละตัวนั่นเองเนาะรวมกันถึงเงื่อนไขในการจัดตารางเทียร์ลิสต์นี้ของผมด้วยนั่นเองครับจะได้ไม่เข้าใจผิดพลาดคลาดเคลื่อนกันไปนั่นเองเนาะและก่อนจากลาไปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ช่องแมคโครน้อยกันด้วยนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย